สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกวัตตสูตรนะคะเป็นเรื่องตอนที่พระพุทธเจ้าประทับที่สวนมะม่วงใกล้เมืองนาลันทาแล้วก็มีคฤหบดีท่านหนึ่งชื่อเกวัตตะนะคะครับผมเกวัตตะคฤหบดีบุตรเข้าไปทูลขอพระพุทธองค์เลยนะขอให้พระองค์แบบว่าสั่งให้พระภิกษุสักรูปแสดงอิทธิปาฏิหาริย์อ๋อแสดงฤทธิ์เพื่ออะไรคะก็เพื่อให้ชาวเมืองนาลันทานะครับเกิดความเลื่อมใสศรัทธามากขึ้นไปอีกอืมน่าสนใจแต่เหมือนว่าพระองค์จะไม่ได้ทรงเห็นด้วยใช่ไหมคะใช่ครับพระองค์ปฏิเสธไปแล้วเกวัตตะก็ทูลขอซ้ำอีกจนครบ3 ครั้งพระองค์ก็ยังปฏิเสธปฏิเสธถึง3 ครั้งเลยครับทรงให้เหตุผลว่าพระองค์ไม่ได้สอนสาวกให้ไปแสดงฤทธิเดชเพื่อเอาใจใครแบบนั้นค่ะงั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในมุมมองของพระพุทธองค์ เรื่องปาฏิหาริย์เนี่ยแหละว่าจริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่ทรงให้ความสำคัญกันแน่ถูกต้องครับเพราะเรื่องนี้สำคัญมากพระองค์ตรัสว่าจริงๆแล้วพระองค์ทรงรู้แจ้งเรื่องปาฏิหาริย์อยู่3 อย่างนะด้วยปัญญาของพระองค์เอง3 อย่างมีอะไรบ้างคะการแสดงฤทธิ์ต่างๆเช่นคนเดียวเป็นหลายคนได้ เดินทะลุกำแพงเดินบนน้ำเหาะเหินค่ะค่ะรูปคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ก็ยังได้อะไรแบบนั้นเนาะประมาณนั้นครับส่วนอย่างที่2คืออาเทศนาปาฏิหาริย์ อันนี้คือการทายใจรู้ว่าคนอื่นคิดอะไรอยู่ใช่เลยครับรู้ใจรู้ความคิดคนอื่นได้แต่แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับคือพระองค์ทรงมองว่า2 อย่างแรกเนี่ยอิทธิปาฏิหาริย์กับอาเทศนาปาฏิหาริย์เนี่ยมันมีโทษมีโทษเหรอคะทำไมล่ะฟังดูน่าทึ่งออกคือพระองค์ทรงรู้สึกใช้คำว่าอึดอัดระอาเกลียดเลยนะครับโหแรงเหมือนกันนะคะทำไมถึงขนาดนั้นคะเพราะทรงเล็งเห็นว่าคนที่เขาไม่ได้มีศรัทธาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับพอเห็นการแสดงฤทธิ์เขาก็อาจจะคิดว่าอ๋อนี่มันเป็นแค่วิชาอาคมหรือเปล่าเป็นวิชาคันธารีฝึกกันได้อ๋อเหมือนเป็นกลเป็นเทคนิคอะไรแบบนี้ใช่ครับหรือพอเห็นคนทายใจแม่นๆก็อาจจะบอกว่านี่มันวิชามณิกาหรือเป็นศาสตร์การอ่านใจอะไรแบบนั้นมันไม่ได้นำไปสู่ความเข้าใจในธรรมะหรือศรัทธาที่แท้จริงได้เลยอาจจะแค่ว้าวแป๊บเดียวเข้าใจแล้วค่ะคือมันอาจจะตื่นตาตื่นใจแต่ว่ามันเป็นแค่เรื่องภายนอกไม่ได้เข้าถึงแก่นข้างในแล้วปาฏิหาริย์อย่างที่3ล่ะคะที่พระองค์ทรงยกย่องคืออะไรนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลยคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์อนุสาสนีปาฏิหาริย์ครับแปลง่ายๆก็คือปาฏิหาริย์ที่เป็นคำสอนนะครับมันคือการพร่ำสอนการชี้แนะแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องจริงๆเช่นบอกว่าควรจะคิดแบบนี้ไม่ควรคิดแบบนั้นนะควรละสิ่งนี้ควรเข้าถึงสิ่งนั้นอ๋อก็คือปาฏิหาริย์ที่แท้จริงในมุมมองของพระพุทธเจ้าก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากข้างในตัวเราเองผ่านการฟังธรรมแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามคำสอนใช่เลยครับใช่เลยกระบวนการมันเริ่มจากการได้ฟังธรรมที่ดีที่ถูกต้องงดงามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดแล้วผู้ฟังเกิดศรัทธาขึ้นมาเห็นโทษของการอยู่แบบเดิมเช่นออกบวชหรือจะเป็นฆราวาสก็เอาหลักธรรมไปปรับใช้ในชีวิตๆถูกต้องครับแล้วก็เริ่มฝึกฝนตนเอง รักษาศีลให้บริสุทธิ์ขึ้นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์พูดความจริงอะไรแบบนี้แล้วก็ฝึกสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ระวังมากขึ้นมีสติมีสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอแล้วก็สันโดษคือพอใจในสิ่งที่มีฟังดูเป็นเส้นทางที่ต้องใช้ความตั้งใจความเพียรพยายามมากเลยนะคะไม่ใช่แค่ดูโชว์แล้วก็จบไปแน่นอนครับและผลลัพธ์ที่ได้จากการปฏิบัติตามอนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือคำสอนที่เป็นปาฏิหาริย์นี้มันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก ผลลัพธ์คืออะไรคะคือการละนิวรณ์5 อย่างอุปสรรคทางใจที่คอยกั้นเราจากความดีนะครับเปรียบเหมือนเราได้ปลดหนี้สินเหมือนหายจากโรคร้ายเหมือนออกจากคุกเหมือนพ้นจากความเป็นทาสหรือเหมือนเดินทางพ้นจากทางกันดารอันตรายพอใจเราปลดโปร่งจากนิวรณ์แล้วเป็นยังไงต่อคะ จิตก็จะสงบเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้นสามารถเข้าฌานสมาบัติได้แล้วก็จะเกิดปัญญาเกิดความรู้แจ้งหรือที่เรียกว่าวิชชาต่างๆตามมาเช่นรู้ระลึกชาติได้ตาทิพย์หูทิพย์รู้วาระจิตคนอื่นจนไปถึงจุดสูงสุดจุดสูงสุดคือคืออาสวะขยายานครับ
ความรู้ที่ทำให้กิเลสอาสวะทั้งหลายที่เป็นต้นตอของความทุกข์เนี่ยมันหมดสิ้นไปอย่างแท้จริง ก็คือการหลุดพ้นหรือนิพพานนั่นเองครับ โห นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ปาฏิหาริย์แบบแสดงฤทธิ์เดชหรือทายใจ มันเป็นเรื่องภายนอกที่น่าตื่นเต้น แต่ก็อาจจะไม่จีรัง แต่อนุสาสนีปาฏิหาริย์นี่คือการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ที่นำไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างถาวรจริง ใช่ครับ ซึ่งการเน้นย้ำเรื่องการหาคำตอบจากภายใน หรือการปฏิบัติภายในเนี่ย มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งในสูตรนี้ที่น่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องของภิกษุรูปหนึ่ง ๆ เล่าเลยค่ะ คือมีภิกษุรูปหนึ่งเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าไอ้ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมที่ประกอบกันเป็นโลกเป็นตัวเราเนี่ยมันไปดับสนิทไม่เหลืองเลยจริงๆ ที่ไหนกันแน่ คำถามน่าคิดนะคะ แล้วท่านไปหาคำตอบยังไงคะ ท่านก็ใช้กำลังสมาธิของท่าน เดินทางไปสอบถามเหล่าเทวดาตามสวรรค์ชั้นต่างๆเลยครับ ไล่ไปตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ยามา ดุสิต นิมมานเรดี ปรานิมิตวสวดี จนไปถึงชั้นพรหมโลกเลย ไปไกลถึงพรหมโลกเลย แล้วเจอคำตอบไหมคะ ปรากฏว่าไม่มีใครตอบได้ครับ แม้แต่เท้ามหาพรหมซึ่งถือว่าเป็นใหญ่ในพรหมโลกแล้วเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้ อ้าว ขนาดเท้ามหาพรหมยังไม่รู้ แล้วท่านว่ายังไงต่อคะ ท้าวมหาพรหมก็ยอมรับตรงๆนะครับว่า ท่านเองก็ไม่รู้คำตอบนี้ แล้วก็ตำหนิภิกษุรูปนั้นด้วย ว่าทำไม่ถูกเลยนะ ที่ละเลยพระศาสดาของตัวเอง แล้วเที่ยวไปแสวงหาคำตอบจากที่อื่นภายนอกแบบนี้ อ๋อ เหมือนกับว่าคำตอบมันอยู่ใกล้ตัวแท้ๆ แต่กลับไปหาไกล ใช่ครับ แล้วท้าวมหาพรหมก็เลยแนะนำให้ภิกษุรูปนั้น กลับไปทูลถามพระพุทธเจ้าเอาเอง แล้วพอภิกษุกลับมาทูลถาม พระพุทธองค์ทรงตอบว่ายังไงคะ พระองค์ไม่ได้ตอบคำถามนั้นตรงๆครับ แต่ทรงชี้ก่อนว่าคำถามน่ะมันตั้งต้นผิดไปหน่อย ผิดยังไงคะ คือไม่ควรถามว่าธาตุสี่ดับที่ไหน แต่ควรถามใหม่ว่า นามรูปคือส่วนที่เป็นจิตใจกับร่างกายของเรานี่แหละ กับธาตุสี่ด้วย ทั้งหมดเนี้ยมันตั้งอยู่ไม่ได้ ดับไปแบบไม่เหลือเลยณที่ใด อ๋อ เปลี่ยนมุมมองคำถามไปเลยนะคะ คือรวมเอาทั้งกายทั้งใจเข้าไปด้วย แล้วคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรคะ พระองค์ตรัสตอบว่า ณสภาวะหนึ่งที่เรียกว่า วิญญาณอันมองไม่เห็นมิมีที่สุดแจ่มใสโดยประการทั้งปวง วิญญาณอันมองไม่เห็นคืออะไรคะ ครับคำว่าวิญญาณในที่นี้ไม่ได้หมายถึงวิญญาณในความหมายปกติที่เราเข้าใจกันตามสังสารวัฏนะครับ แต่มันหมายถึงสภาวะของนิพพานที่พ้นไปจากการรับรู้แบบโลกเป็นความว่าง ความบริสุทธิ์ที่ไม่มีขอบเขตไม่มีที่สิ้นสุด อ๋อ เป็นสภาวะที่เหนือการปรุงแต่ง ใช่ครับ ณสภาวะแห่งนิพพานนั่นแหละครับ ทั้งธาตุสี่ทั้งนามรูป ไม่ว่าจะหยาบละเอียด ดีไม่ดี งามไม่งาม ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันตั้งอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว มันดับไปสนิทไม่เหลือเลย ทำไมถึงดับไปณที่นั้นคะ ก็เพราะว่าวิญญาณในความหมายของสิ่งที่ทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิด การรับรู้แบบเดิมๆเนี่ยมันดับไปแล้วในนิพพาน เมื่อเหตุแห่งการเกิดดับไปแล้ว ผลคือนามรูปและธาตุสี่มันก็ตั้งอยู่ต่อไปไม่ได้ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปแล้วเกวัตตสูตรนี้ก็เน้นย้ำจริงๆนะคะว่าปาฏิหาริย์ที่ประเสริฐสุดในทางพุทธศาสนา ไม่ใช่การแสดงฤทธิ์หรือความสามารถพิเศษภายนอกอะไรเลย ครับ แต่คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์คือการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ที่เกิดจากการได้ฟังคำสอน การทำความเข้าใจ แล้วก็ลงมือปฏิบัติตามธรรมนั้นจริง ๆ ซึ่งการปฏิบัตินี้เองที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายสูงสุด คือความสิ้นสุดแห่งทุกข์หรือนิพพานนั่นเองนะคะ ถูกต้องที่สุดครับแล้วเรื่องนี้มันก็ชวนให้เรากลับมามองตัวเองเหมือนกันนะ คือนอกเหนือเราจะไปมองหาหรือตื่นเต้นกับเรื่องอัศจรรย์ภายนอกแล้วเนี่ย ค่ะ การเปลี่ยนแปลงอะไรในใจเราเอง ที่มันอาจจะถือเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตเราจริง ๆ ก็ได้นะครับ ตามแนวทางที่เราคุยกันมาวันนี้ น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ